สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่นาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับเบื้องหน้าผมนี่เมฆฝนกำลังมาแล้วก็เป็นสีดำครึ้มมากๆทีเดียวครับมาทางซ้ายมือนี่ก็จะเห็นว่าฝนกำลังตกหนักนะครับผมให้ดูจากข้างบนนู่นฝนตกหนักมากนะครับเข้าใจว่ากำลังตกอยู่ในพื้นที่ของตัวเมืองนายงนะครับมาทางซ้ายก็จะเห็นสายฝนที่ตกลงมาจากก้อนเมฆสวยงามทีเดียวครับ